วัสดีครับพวกเราจากซีรีส์นับสิบจะจูบนะครับเลิฟลี่ไลเตอร์เดอะซีรีส์ครับตอนแรกเรากำลังหานิยายก่อนนะครับว่าเราจะเอาหยิบนิยายเล่มไหนมาทำดีอะไรเงี้ยที่ต่างออกไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะแบบว่าออกมาจากรั้วมหาลัยก็เลยไปค้นหนังสือก็เจอเรื่องนับสิบจะจูบนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักเขียนกับนักแสดงก็รู้สึกว่าแบบน่าสนใจดีหวานมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการซีรีส์วายประมาณหนึ่งพวกแฟนคลับคู่จิ้นแล้วก็มีแบบว่าการถ่ายทำเบื้องหลังกอง behind the scene อะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกสนใจขึ้นมามันน่าสนุกดีอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเอาเรื่องนี้มาทำอะไรเงี้ยครับที่ยากที่สุดคงเป็นเรื่องของแคทนี่แหละครับเพราะว่าตัวนิยายเขียนอธิบายไว้แล้วว่าแบบว่านับสิบจะต้องหล่อดังเทพบุตรใครวะที่จะหล่อแบบเทพบุตรหรือว่าตัวคุณจีนเองที่แบบต้องมีทั้งความแมนแล้วก็มีทั้งความหวานในคนเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากแคสคนที่มันแบบผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยหาซึ่งใช้เวลาในการหาเนี่ยเป็นหลายเดือนเหมือนกันหาคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุดคนที่เหมาะกับคาแรคเตอร์ที่สุดก็เลยได้ตัวก้าวกับอัพมาซึ่งในใจเนาะแบบหลายๆคนก็เกิดข้อคอรหาอะไรพวกนี้เหมือนกันหมายถึงว่าแบบว่าไม่ได้เป็นข้อคอรหาว่าไม่อยากได้อะไรแต่แบบว่าอัพจะเล่นหวานได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยความที่ภาพลักษณ์อัพดูเป็นคนมันแบบลุกแบบต่อยตีอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยแบบว่าให้เขาลองแคสลองเล่นดูซึ่งเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบว่าสบายใจที่ให้เขามาเล่นส่วนนับสิบก็ที่เขาอธิบายไว้มันแบบหล่อดังเทพบุตรอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นก็ด้วยรูปลักษณ์ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยตัวก้าวเองก็เป็นคนที่เราว่าตอบโจทย์เดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำตัวก่อนเนาะสีครับเป็นผู้กำกับนะครับชื่อก้าวนะฮะระบบเป็นนับสิบครับเป็นคนที่เรียบร้อยครับสุภาพแต่แอบแฝงด้วยความเจ้าเล่ห์สวัสดีครับชื่ออัพครับผมรับบทเป็นจีนครับจีนก็เป็นนักเขียนเป็นคนพูดตรงๆแต่ลึกๆแล้วก็ยังมีความแบบไม่มั่นใจมีความแบบคิดเยอะสวัสดีครับแชปผมรับบทเป็นสายของเป็นคนรักความยุติธรรมคิดว่าตัวเองถูกเสมอสวัสดีครับบรูซค่ะรับบทเป็นเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงแต่ในความน่ารักยิ้มแย้มก็แฝงไปด้วยอะไรมากมายก็ฝากติดตามด้วยนะครับรับบทเป็นหินครับหินก็เป็นคนสนุกสนานเอนจอยแล้วก็เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตมแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่แสดงความรู้สึกออกมาแบบดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าข้างในเขามีความรู้สึกมีความอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ตลอดเวลาสวัสดีค่ะโซ่ค่ะรับบทเป็นทิฟฟี่ค่ะก็ทิฟฟี่ก็เป็นผู้หญิงที่ห้าวแมนคนหนึ่งเป็นผู้จัดการของใครสักคนในนี้ค่ะสวัสดีครับผมเคนรับบทตั้มครับตั้มก็อ่อนโยนไหวสดใสสวยงามครับเอาพูดตรงๆว่าตอนแรกอะกังวลมากนะเหนื่อยมากแล้วแบบอย่างที่รู้ว่าตัวนิยายเองก็ดังอยู่แล้วก็มีคนคาดหวังอยู่แล้วยิ่งคนคาดหวังเยอะเรายิ่งกดดันถ้าเราได้เล่นแล้วเราก็อยากทำออกมาดีที่สุดแต่ว่าถึงวันนี้ก็หลังจากได้เจอการได้เวิร์กช็อปอะไรมากขึ้นก็ดีขึ้นมากเลยอย่างที่อัพบอกแหละฮะก็รู้สึกกดดันแล้วก็ยิ่งแฟนนิยายเขามีเยอะอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าความคาดหวังมันมีเยอะขึ้นเราก็อยากทำให้มันดีแล้วก็มันถามว่าคาแรคเตอร์นับสิบกับตัวก้าวเนี่ยมันต่างยังไงก็คือตัวนับสิบเนี่ยมันจะเป็นคนที่สุภาพมากแล้วมันมีความเจ้าเล่ห์มีการพูดหรือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องทำให้มันไหลลื่นตามคาแรคเตอร์ของนับสิบเขานี่มันก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งแล้วโซนะที่เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในเรื่องเรารู้สึกยังไงบ้างครับเรารู้สึกยังไงบ้างก็ด้วยความที่เป็นชนีนางเดียวในหมู่ผู้ชายทั้งหมดมันตื่นเต้นอยู่แล้วครับด้วยความที่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของโซ่ด้วยแล้วก็เป็นซีรีส์วายก็จะมีความแบบกดดันพุ่งกับคิดยังไงคะตอนถึงเรื่องหนูใช่ส่งคืนหลักๆคือที่เราแคสโซมาเพราะว่าส่วนใหญ่ซีรีส์วายส่วนใหญ่จะมีแบบผู้หญิงน่ารักเยอะอะไรเงี้ยเราอยากได้ผู้หญิงที่แบบว่ามีลุคแมนๆเท่ๆบ้างในซีรีส์วายเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโซเนี่ยตอบโจทย์ตรงนั้นเราก็เลยเลือกโซเลยซึ่งเป็นคนเดียวที่มีอยู่ในลิสต์เลยในใจดีมากออกมาดีมากดีกว่าที่คิดไว้มากๆเลยครับทั้งนักแสดงเองทั้งตัวอัพตัวก้าวทุกคนที่ไปถ่ายแล้วก็การตัดต่อการใช้ซาวคือดีมากเก่งเลยเนาะดีมากจริงเยี่ยมผลตอบรับก็ดีกว่าที่คิดอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันติดเทรนด์ Twitter ในไทยด้วยเนาะอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบว่าแฮปปี้ที่ทุกคนให้การตอบรับที่ดีแล้วแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบว่าคอยให้กำลังใจทั้งติและชมเลยรู้สึกมันเป็นกำลังใจแล้วเป็นสิ่งที่เราจะปรับปรุงในตอนที่ถ่ายจริงกันนะเนาะครับซีนที่ก้าวกับพี่อัพคุยกันแล้วแบบว่า
คิดซะว่าจูบมา อ๋อ กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปรูปหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ พอดูพอเป็นพี่ก้าวกับพี่อาร์ตแบบเคมีแม่งเข้ากันมากพี่เลย อาเคนครับ ผมสำหรับเคนนะฮะก็เป็นฉากที่นับ10ไปแคสติ้ง มึงจะไปไหน รอยที่กูทำไว้กับมึงอะเป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะเป็นของกู เดี๋ยวนะครับผมว่า ทำให้เห็นว่าการแคสติ้งเนี่ยเราไม่ต้องรอว่าจะต้องเริ่มคือเล่นก่อนเลยมันทำให้นับ10เนี่ยมันน่าสนใจตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็ชอบซีนที่พี่อัพร้องไห้บนรถ จริงมันเนี่ย เราไม่จริงมากเลยอะยังไงต่อ คืออยาก ครับ รู้ว่า โทษครับโทษครับ แบบรู้สึกอะไรอยู่ทำไมถึงร้องไห้ อืม เพราะว่า ครึ่งเลยเหรอ ตัวเขาเองอะเขาเป็นคนบอกว่าเขาร้องไห้ไม่ได้เลย ไม่คิดจะร้องไห้ เขาไปคุยกับครูแทนกัน2 คน กลับมาวิ่งกลับเซตเลยขอถ่ายเลยครับขอถ่ายเลย ได้ครูแทนช่วยไว้สีนั้นไม่งั้นก็คงร้องออกมา ไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้น ไม่รู้สิก็มึงหลอกตาก็โกงโง่ปากก็เป็นจีนดันแขนนับ10ที่โอบเอวออกแล้วดึงนับ10ไปที่มุมหนึ่งของซูเปอร์มาร์เก็ต ทีพูดบ้าอะไรเนี่ยทำไมผมพูดแบบนั้นนะก็พูดให้เขาเชื่อไงว่าผมไม่ใช่ไงครับ จีนของแก้ม ก็จะกลับหรือสงสารงอนแหละ งอนแหละจีนของแก้มสิ ไปดูเขาเลยนะ จีนของแก้มสิจีนของแก้ม ได้ไงแบบนี้ฉันก็แย่ดิ เดี๋ยวลอง เดือนเดียวนะ ก่อนเนี่ยเดี๋ยวกูไม่มีอารมณ์กูจะได้รู้ไงว่าต้องตอบไง ตอบข้อความมาหน่อยดิมันเป็นห่วงมากนะ มันคงให้มาบอกนะว่าทำตัวเป็นสายสืบให้มันสักทีเถอะลำคาญ ก็เติ้งหาตัวว่าใครพูดตัวอีกอะ หินกระกึดตึงหาแม่ครับ ถึงก็เติ้ง สีฝั่งนี้สวยจริง พี่หันมาหาบ้าง แต่หน้าแกมันแล้วนะมานี่เดี๋ยวฉันจัดการให้ ดิฟฟี่แป้งกับกล่องเครื่องสำอางเดียวกันมาปัดให้ เนี่ย สวยมาก ใส่วิกก็ผู้หญิงนะเนี่ย บอกพวกนี้บอกพวกนี้ ก็ถ้าเกิดมีคนมาโอ้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย ครับวันนี้ก็แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ให้รอด้วย ก็ฝากซีรีส์ด้วยครับเดี๋ยวก็จะตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่ทั้งทีมงานแล้วก็ทางนักแสดง ก็จะมีอัปเดตในแฟนเพจอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากด้วยของ Lovely Writer เนาะแล้วก็จะได้เห็นซีรีส์ในปีหน้าครับน่าจะเป็นช่วงต้นปี 2021 ครับก็รอกันนิดนึงเนาะก็ประมาณนี้ครับทุกคนลา นำปวดแล้วเนี่ย ขอบคุณนะครับ